วันอังคารที่ 15 สิงหาคม พ.ศ. 2560 พายุฝนเมื่อวันทำให้ต้นไม้ที่โรงเรียนของฉันหัก ถึงจะไม่ใช่ต้นที่ใหญ่ ฉันก็เสียดาย ฉันคิดว่าเด็กที่ชอบเล่นบอร์ดทรายก็คงเสียดายเหมือนฉัน แม้จะมีใบไม่มาก แต่ก็ช่วยบังแดดตรงนั้น ก่อนกลับบ้านฉันมองที่ต้นไม้หัก ตรงส่วนที่หักหายไปแล้ว เหลือลำต้นและใบนิดหน่อย ฉันไม่เห็นตอนมันโดนตัด เมื่อเช้าก่อนจะขึ้นห้องเรียน ฉันเห็นลุงหนวดถือมีด2 ด้ามเดินอยู่ไกลๆ